มีคนพูดกับคุณว่าเธอก็แค่เด็กเลี้ยงคุณคิดว่าความรักครั้งนี้จะยังเรียกว่าความรักได้อยู่ไหมเพราะเมื่อความสัมพันธ์เริ่มต้นจากอำนาจคนหนึ่งเป็นผู้เลือกแต่อีกคนเป็นฝ่ายร้องขอความรักก็อาจไม่ใช่สิ่งสวยงามอย่างที่คิดและนี่คือเหตุผลที่ทำให้ซีรีส์เงาใต้พระจันทร์ Moon Shadow กลายเป็นหนึ่งในซีรีส์ Girl Love ที่หลายคนบอกว่าแรงที่สุดของ GMM TV วันนี้แอดจะพาทุกคนมาเจาะลึกแบบสปอยและวิเคราะห์ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ใช่แค่ซีรีส์โรแมนติกแต่กำลังเล่าเรื่องความรักที่เต็มไปด้วยบาดแผลการเป็นตัวแทนของใครบางคนและความสัมพันธ์แบบท็อกซิกที่อาจทำให้คนดูถกเถียงกันทั้งเรื่องเปิดประโยคแรกมาเธอก็แค่เด็กเลี้ยงประโยคเดียวแต่สะท้อนความสัมพันธ์ทั้งเรื่องความรักของคีและจันไม่ได้เริ่มต้นจากความเท่าเทียมแต่มันเริ่มจากคนหนึ่งมีอำนาจอีกคนเป็นฝ่ายร้องขอคนหนึ่งเป็นผู้ให้อีกคนเป็นผู้ถูกเลือกทันทีที่ความสัมพันธ์เริ่มต้นด้วยอำนาจความรักไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปและนี่คือแก่นแท้ของ Moon Shadow หลายคนอาจมองว่าคีคือเด็กเลี้ยงแต่ถ้ามองลึกลงไปคีไม่ได้ต้องการเงินเธอต้องการความรักประโยคที่ว่าหนูอยากเป็นเด็กของพี่ไม่ใช่ประโยคยั่วยวนแต่มันคือประโยคของเด็กคนหนึ่งที่กำลังอ้อนวอนให้ใครสักคนยอมรับตัวเองคีพร้อมยอมเสียศักดิ์ศรียอมถูกมองต่ำขอเพียงได้อยู่ใกล้คนที่ตัวเองรักแค่นี้ก็เพียงพอแล้วจันล่ะจันคือคนที่เดินออกจากอดีตไม่ได้แม้เวลาจะผ่านไปแต่หัวใจยังติดอยู่กับคนเดิมเธอจึงไม่เคยมองคีเป็นคีแต่กลับเผลอมองเป็นเงาเป็นตัวแทนของใครอีกคนและนั่นคือสิ่งที่เจ็บที่สุดเพราะไม่มีใครอยากเป็นตัวแทนของคนอื่นทุกคนอยากถูกรักในฐานะของตัวเองคำว่าเด็กเลี้ยงจึงไม่ใช่แค่สถานะแต่คือกำแพงที่เตือนคีอยู่ตลอดเวลาว่าเธอไม่มีวันเท่าเทียมทุกครั้งที่จันพูดคำนี้มันเหมือนกำลังบอกว่าอย่าลืมว่าเราอยู่ตรงไหนแต่ตัวละครที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ตัวร้ายแต่คือเจหลายคนอาจคิดว่าแฟนเก่ากลับมาก็ต้องเป็นนางร้ายแน่นอนแต่จากข้อมูลทั้งหมดแอดกลับคิดว่าเจอาจไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเธอแค่กลับมาแต่การกลับมาของเธอทำให้ความทรงจำทั้งหมดฟื้นคืนและเมื่ออดีตกลับมาคนปัจจุบันก็เริ่มสั่นคลอนเจจึงไม่จำเป็นต้องแย่งเพราะหัวใจของจันอาจไม่เคยปล่อยเธอไปตั้งแต่แรกสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องนี้ไม่ได้ถามว่าใครจะได้รักแต่ถามว่าคนที่ยังติดอยู่กับอดีตมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่หรือไม่และคนที่รักฝ่ายเดียวจะอดทนได้นานแค่ไหนOne Night Stand คือจุดเริ่มต้นหลายคนคิดว่า One Night Stand คือจุดขายแต่แอดกลับมองว่ามันเป็นเพียงประตูที่พาทั้งคู่เข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเพราะหลังจากคืนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความหลงไหลแต่เป็นความผูกพันและความผูกพันนี้เองที่ทำให้ทั้งสองคนถอนตัวไม่ได้สิ่งที่แอดชอบที่สุดคือการเลือกเล่าเรื่องผ่านประจันมีแสงแต่ก็มีเงาเหมือนความรักที่ต่อให้สวยงามแค่ไหนก็ยังมีด้านมืดซ่อนอยู่เสมอชื่อ Moon Shadow จึงไม่ได้ตั้งมาเพราะฟังดูโรแมนติกแต่มันกำลังบอกว่าทุกความรักต่างมีเงาของตัวเองเคมีของนักแสดงเอมี่รับบทคนที่เย็นชาแต่เต็มไปด้วยบาดแผลบอนนี่รับบทเด็กที่ดูภายนอกดูสดใสแต่ภายในโหยหาความรักส่วนฟิล์มรับบทแฟนเก่าที่เคยยืนอยู่ข้างๆก็สร้างแรงสั่นสะเทือนได้ทั้งเรื่องนี่คือสามเหลี่ยมความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แข่งขันเรื่องความสวยแต่แข่งขันกันด้วยความทรงจำและบางครั้งความทรงจำก็ชนะความรักในปัจจุบันแอดเชื่อว่าช่วงแรกของเรื่องหลายคนจะสงสารคีกลางเรื่องหลายคนอาจเริ่มเข้าใจจันแต่ตอนท้ายอาจไม่มีใครเป็นผู้ชนะเลยเพราะเรื่องนี้ดูเหมือนกำลังจะเล่าเรื่องคน3คนที่ต่างมีเหตุผลของตัวเองและต่างก็เจ็บเหมือนกันอีกประเด็นที่ไม่ควรมองข้ามซีรีส์เรื่องนี้กำลังพูดถึงความเหลื่อมล้ำทางสถานะการยึดติดกับอดีต
ความรักที่ไม่สมดุล การเยียวยาบาดแผล และคุณค่าของการยอมรับตัวเอง ดังนั้นถ้าใครคาดหวังว่าจะเป็นซีรีส์หวานๆฟินทุกตอนแอดคิดว่าอาจต้องเตรียมใจ เพราะเรื่องนี้น่าจะเสียน้ำตาไม่น้อยสำหรับแอดเงาใต้พระจันทร์ไม่ใช่ซีรีส์ที่กำลังเล่าเรื่องเด็กเลี้ยงแต่กำลังเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งที่พยายามพิสูจน์ว่าตัวเองมีค่าพอที่จะได้รับความรักโดยไม่ต้องเป็นตัวแทนของใครและกำลังถามคนดูว่าความรักที่เริ่มต้นจากความไม่เท่าเทียมจะกลายเป็นความรักที่เท่าเทียมได้จริงหรือไม่คำตอบทั้งหมดคงต้องไปติดตามพร้อมกันในเงาใต้พระจันทร์ทุกวันพุธเวลา 20:30 ทาง GMM และรับชมย้อนหลังทางวันดีเวลา 3:30 ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวแซ่บฮอตคอสสิบไว้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ